ในปีคศ1960นักแต่งเพลงชื่อว่าจอห์นเคจออกรายการโทรทัศน์แห่งชาติเพื่อแสดงผลงานล่าสุดของเขาทว่าแทนที่เขาจะใช้เครื่องดนตรีแบบเดิมเคจขึ้นแสดงโดยรายล้อมไปด้วยของใช้ในบ้านเช่นอ่างอาบน้ำน้ำแข็งก้อนปลาของเล่นหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าเป็ดยางและวิทยุนานาชนิดด้วยอุปกรณ์เหล่านี้และนาฬิกาจับเวลาเขาใช้มาแสดงการเดินทางแห่งวารีเพื่อสร้างเสียงต่างๆผ่านการแสดงอย่างเอาจริงเอาจังและในทำนองที่แม่นยำผู้ชมบางคนมองว่ามันเป็นการแสดงที่น่าขันในขณะที่บางคนมองว่ามันไร้สาระสิ้นดีแต่คนส่วนใหญ่ที่ชมการแสดงนี้ต่างสงสัยในคำถามเดียวกันว่ามันเรียกว่าดนตรีได้หรือคำถามนี้อาจตอบยากกว่าที่คุณคิดสิ่งที่เราเรียกว่าดนตรีนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของเรายกตัวอย่างเช่นลองจินตนาการว่าคุณกำลังอยู่ในแจ๊สคลับนั่งฟังเสียงแตรเป็นจังหวะคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่านั่นคือเสียงดนตรีแต่หากคุณได้ยินเสียงเหล่านี้บนถนนใหญ่มันจะกลายเป็นเสียงรบกวนท้ายที่สุดแล้วแตรรถยนต์นั้นไม่ใช่เครื่องดนตรีและคนขับรถเหล่านั้นก็ไม่ใช่นักดนตรีใช่ไหมล่ะความคาดหวังพวกนี้ทำให้เราจำแนกทุกเสียงที่ได้ยินเรามักจะคิดว่าเสียงบางเสียงมีความเป็นดนตรีก็ต่อเมื่อมันเกิดจากองค์ประกอบที่คุ้นเคยหรือเป็นเสียงที่ได้รับความนิยมโดยถูกนำมาแต่งในแพทเทิร์นที่คุ้นหูหรือแม้แต่ในวงการดนตรีเราต่างคาดหวังให้ประเภทดนตรีต่างๆใช้เครื่องดนตรีและการประสานเสียงที่จำเพาะความคาดหวังนี้ขึ้นอยู่กับประเพณีของดนตรีที่มีอยู่แต่ประเพณีเหล่านั้นไม่ได้เป็นสิ่งตายตัวมันมีการเปลี่ยนแปลงตามวัฒนธรรมและช่วงเวลาที่ต่างกันและในต้นศตวรรษที่ 20เมื่อศิลปินหลายคนพยายามก้าวข้ามขอบเขตของตนจอห์นเคจต้องการค้นพบดนตรีประเภทใหม่ที่อาจมีอยู่นอกเหนือไปจากข้อจำกัดเหล่านั้นเขาเริ่มสำรวจเครื่องดนตรีใหม่ๆที่ทำลายเส้นแบ่งระหว่างคำว่าศิลปะและของเครื่องใช้และใช้อุปกรณ์ที่คาดไม่ถึงมาสร้างเครื่องดนตรีที่มีอยู่แล้วในรูปแบบใหม่เขายังค้นหาเส้นทางดนตรีแบบใหม่เพื่อผสมผสานกับรูปแบบศิลปะอื่นๆด้วยทั้งเขาและเมิร์ส คันนิงแฮมคู่หูสุดสร้างสรรค์และโรแมนติกร่วมแสดงดนตรีโดยที่เพลงของเคจและท่าเต้นของคันนิงแฮมต่างถูกสร้างสรรค์ในแบบของตนก่อนที่จะนำมาแสดงร่วมกันแต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามเคจท้าทายผู้ฟังด้วยความยินดีในการตั้งคำถามถึงเส้นแบ่งระหว่างเสียงดนตรีและเสียงรบกวนเช่นเดียวกับเสียงและความเงียบบางทีแล้วตัวอย่างที่ดีที่สุดอาจเป็นการสร้างสรรค์อันโด่งดังชิ้นหนึ่งของเคจการบรรเลงเปียโนเดี่ยวที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากโน้ตหยุดเป็นเวลา4 นาที 33 วินาทีนี่ไม่ได้เป็นการทำเพื่อแกล้งใดๆแต่เป็นการสร้างคำถามว่าการเปิดและปิดฝาเปียโนถือว่าเป็นเสียงเพลงไหมแล้วเสียงกดนาฬิกาจับเวลาล่ะเสียงจากธรรมชาติหรือแม้แต่เสียงซุบซิบล่ะเช่นเดียวกันกับผ้าแคนวาสสีขาวของจิตรกรเพื่อนของเขาเคจทำให้ผู้ชมตั้งคำถามความคาดหวังของพวกเขาว่าเสียงดนตรีคืออะไรและในขณะที่ไม่มีการบรรเลงเพลงใดๆออกมาเลยมันกลับสร้างผลตอบรับทางอารมณ์อย่างรุนแรงผลงานของเคจมักให้ความสำคัญกับประสบการณ์ตามสัญชาตญาณชั่วคราวมากกว่าการแสดงที่แม่นยำและคาดเดาได้เขาได้พัฒนากระบวนการที่ปล่อยให้การตัดสินใจเชิงองค์ประกอบเป็นไปตามโอกาสหนึ่งในระบบที่เขาชื่นชอบคืออี้จิงข้อความทำนายโบราณของจีนโดยการใช้เหรียญ1 กำมือเท่านั้นอี้จิงให้ผลทำนายแก่ผู้อ่านผ่านการวาดเส้นซึ่งจะสามารถแปลเป็นคำตอบของคำถามหรือเป็นการทำนายอนาคตแต่เคจกลับนำรูปแบบเหล่านี้มาใช้เป็นตารางที่สร้างเป็นระยะเวลาจังหวะและความดังของดนตรีที่ต่างกันในท้ายที่สุดเขาได้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสร้างตัวแปรสุ่มเหล่านี้สำหรับในบางเพลงเคจคิดค้นมากกว่านั้นเขานำเสนองานสร้างสรรค์ที่ไม่สมบูรณ์พร้อมคำแนะนำกว้างๆแก่นักดนตรีปล่อยให้พวกเขาเติมส่วนที่หายไปด้วยคำแนะนำของเขานักแต่งเพลงบางคนไม่เห็นด้วยกับวิธีอันหละหลวมของเคจพวกเขาเชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ของนักแต่งเพลงในการสร้างเสียงและระยะเวลาตามจุดประสงค์ที่เฉพาะตัวท้ายที่สุดหากงานสร้างสรรค์สุดประหลาดนี้คือดนตรีแล้วเราควรจะเขียนเส้นไว้ที่ตรงไหนเช่นเดียวกันกับนักสำรวจผู้กล้าหาญเคจไม่ได้ต้องการที่จะถูกขังภายใต้ข้อจำกัดและเขาก็ไม่ต้องการที่จะทำตามกฎเก่าๆเขาทุ่มเทในการทำลายความคาดหวังของเราเพื่อสร้างชุดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะคอยผลักดันเหล่านักดนตรีและผู้ชมในการเปิดรับสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนป้อนความรู้ให้กับความคิดของคุณไปพร้อมกับเรียนรู้ถึงวิธีการทำงานสมัครสมาชิกช่องของเราหรือดูวิดีโอเหล่านี้สมองจะขอบคุณคุณ